วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาตลาดนะคะจะมาซื้อกับข้าวมากับคุณแม่ตื่นแล้วก็ออกมาเลยน้ำไม่อาบค่ะวันนี้ซื้ออะไรกินจะทำอะไรกินวันนี้อยากกินผัดกระเพาะปลาผัดกระเพาะปลาวันนี้เราจะทำผัดกระเพาะปลาผัดโป๊ยเซียนเหรอ3 อย่าง 5 อย่างคุณแม่เป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากเดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายทำให้ดูกันวิธีการทำผัดกระเพาะปลานะคะอันใหญ่หรืออันเล็กถ้าเดินมากก็จะอันนี้ก็กำลังมันจะมียุบเกินไปอันใหญ่ดิมียุบเกินไปที่ทำหอมนี่สุดเทียนไหนคือ55จะหนานุ่มแต่ว่าอันนี้จะแค่หนานิดนึงอันนี้จะแค่แป๊บเดียวกำลังเลือกซื้อกระเพาะปลาแล้วก็เห็ดหอมถ้าใส่น้ำไปเลยกลับไปบ้านก็ใช้ได้มันชั่วโมง40 บาทจ้ะจะก็ซื้อหัวหอมนะคะ140 บาทเวอร์แล้วก็110บวกไป20หรือก็ตีเลย 20 บาท ตีเลย30จ้ะตีนะสภาพตลาดในหมู่บ้านนะคะแล้วก็เราจะมาเลือกซื้อกุ้งกันนะคะซื้อกุ้งต่อสวยเลยค่ะปกติ25นะคะวันนี้ไปเลย230เนี่ยเด้งๆเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะเด้งเด้งเลยเด้งรับไหมคะเด้งรับ220ลดนึกว่า220จาก25แล้วเหรอคะซื้อกุ้งครึ่งโลครับส่วนประกอบก็มีหมูสับด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อหมูสับเอาหมูสับอะไรแม่แล้วเนี่ยของกินหมูสามชั้นค่ะพูดผิดแล้วก็จะมาเลือกซื้อผักกันต่อนะให้รับตลาดรุ่มเก้าตอนเช้าเป็นตลาดเช้าที่ดีของอย่างนี้ราคากวางตุ้งกันเท่าไหร่จ๊ะ10 บาทเหรอจ๊ะยอค่ะสดเลยครับมีเมนูอะไรบ้างเนี่ยวันนี้คะมีเมนูอะไรบ้างคะคุณแอดถ่ายวิดีโออยู่จะจอผักกินจอผักนะคะจอผักกาดค่ะเป็นก้นเนื้อเจ้าจอผักกาดใส่อะไรอีกแม่ใส่หมูเหรอกระดูกหมูเอาจอผักกาดกระดูกหมูลำแต่ลำกันนาไม่มีเลยกระดูกหมูไม่มีกระดูกหมาแทนได้ไหมครับแม่คุณนี่ใช้หมูเป็นเล้งนะคะจะเป็นหมูติดกระดูกโลนึง60 บาทค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำวิธีทำกันนะคะเนื้อต้องยิ่งกว่านี้
บริการสับให้ด้วยด้วยความที่คุณแม่เห็นมะเขือเทศสวยนะคะวันนี้เราก็จะทำน้ำพริกอ่องกันด้วยค่ะไอ้หนูเดี๋ยวไปเอา แม่กำลังเลือกมะเขือแล้วก็ลงมาซื้อเนื้อหมูกันค่ะสภาพตื่นมาแล้วก็ออกมาเลยนะคะแว้นมานะคะวันนี้แล้วก็มาถึงบ้านนะคะ วันนี้เราได้ผักของที่ได้มามีกวางตุ้งต้นหอมผักชีผักกาดขาวมะเขือเทศอันนี้เป็นพริกน้ำพริกอ่องนะอันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นค่ะนี่อะไรอ่ะขนมจีนอันนี้กระเพาะปลานะคะเดี๋ยวจะผัดเขาเรียกว่าผัดกระเพาะปลาเห็ดหอมเดี๋ยวตอนมาดูอีกทีตอนที่เราเตรียมของเราจะทำกันนะคะตอนนี้เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ชิมนี่ดูชิมนี่มันออกเปรี้ยวยังกัดชิมนี่มันออกมะขามมันออกไปยัง อุ๊ยเปรี้ยวอร่อย ฮะ เปรี้ยวอร่อยมาก ถามจริง อร่อยแล้วรสชาติกำลังดีแล้วนี่ก็คุณแม่กำลังสับหมูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำน้ำพริกอ่องนี่อันนี้มะเขือเทศหมูไม่พอ ไม่ใช่หมูไม่พอ หมูไม่พอ นี่ไม่เฮียมั้งไม่หมูไม่พอ หมูนี่มันไอ้มันไม่มัน ตอนนี้เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ชิมนี่ดูชิมนี่มันออกเปรี้ยวยังกัดชิมนี่มันออกมะขามมันออกไปยัง อุ๊ยเปรี้ยวอร่อย ฮะ เปรี้ยวอร่อยมาก ถามจริง อร่อยแล้วรสชาติกำลังดีแล้วนี่ก็คุณแม่กำลังสับหมูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำน้ำพริกอ่องนี่อันนี้มะเขือเทศหมูไม่พอ ไม่ใช่หมูไม่พอ หมูไม่พอ นี่ไม่เฮียมั้งไม่หมูไม่พอ หมูนี่มันไอ้มันไม่มัน ครัวที่บ้านอาจจะเล็กไปหน่อยนะคะ คุณแม่กำลังเตรียมของอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำแล้วก็หน้าตานะคะว่าจะออกมายังไงรับรองแซ่บค่ะ กับครัวคุณแอดทำไมนะหมูไม่มีมันแล้ว หมูมันเป็นเนื้อแห้งๆมันก็จะไม่มันผัดไม่อร่อย ต้องให้มันๆนะคะน่ารักเสื้อชุดทำครัวสำหรับน้ำพริกอ่องนะคะ อุปกรณ์ก็มีมะเขือเทศนะคะ มีหมูสับนะคะ มีน้ำมะนาวต้นหอมผักชีค่ะ เดี๋ยวแม่เราก็จะปรุงแล้วนะคะ อันนี้กำลังตุ๋นจอประกาศอยู่ค่ะ ให้มันเคี่ยวไปเรื่อยๆปิดแล้ว ปิดแล้วเหรอ ปิดตอนไหนล่ะ มีพริกแกงด้วยอันนี้เป็นพริกแกงอะไรเนี่ยพริกแกงเผ็ด ผัดพริกแกงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดที่ดูดควันอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะผัดพ
ริกแกงให้หอม ระวังไหม้นะคะ ตรงนี้อย่าใช้ไฟแรง ใส่กะปิด้วย ใส่น้ำมันเพิ่มนะคะ เพราะน้ำมันไม่พอ ใส่มะเขือเทศค่ะตอนนี้ ผัดมะเขือเทศเนาะกับพริกแกง เติมน้ำนิดนึง ปรุงรสนะคะตามใจชอบใส่เครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตอนจบว่าหน้าตาออกมาเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะเราผัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ ต้นหอมผักชีโรยหน้านะคะ ก็เป็นอันเสร็จ อร่อยมาก เติมรสตามใจชอบนะคะ แต่ว่าที่บ้านจะเน้นเปรี้ยวเป็นรส3 รสจัดค่ะเปรี้ยวเค็มหวาน เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะทำแกงเขียวหวานค่ะ มาไม่ทันเมื่อกี้ แม่เคี่ยวน้ำกะทินะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงเขียวหวาน ลงไป ตอนนี้กำลังเคี่ยวหมูนะคะ ให้เปื่อย แล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้านะคะมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวง เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตอนที่ทำเสร็จแล้วค่ะแล้วก็มีใบโหระพาด้วยนะคะ ลืมบอกไปเมื่อกี้เด็ดนะคะเพื่อความสวยงาม อันนี้เราก็หั่นนะคะเป็น4 ชิ้น แล้วก็แช่ด้วยน้ำเกลือ เตรียมน้ำเกลือไว้ด้วยนะคะ ล้างมะเขือมันจะได้ไม่ดำ
กลิ่นหอมมาก นี่นะคะเนื้อหมูพริกชี้ฟ้านะคะเพื่อความสวยงาม เราก็หั่นแบบนี้ ใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวตามด้วยอะไรเนี่ยแม่ ตามด้วยปรุงรสแล้วก็ใส่มะเขือ ใส่พริก ใส่ใบโหระพาก็เสร็จ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนจบแล้วนะคะ เสร็จแล้ว และนี่ก็เป็นแกงเขียวหวานนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้ว ใส่มะเขือ ใส่พริก ใส่มะเขือพวง ลงไปเรียบร้อย เสร็จหมดแล้วค่ะ สีสันดูดีไหมคะ หน้าตาน่าทาน อร่อย อร่อยมาก รสมือแม่ยังไงก็อร่อยเนาะ